วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะในมีเมนูข้าวเหนียวเปียกลำไยมานำเสนอค่ะซึ่งเป็นเมนูที่คนไทยนะคะเรียกได้ว่านิยมทานกันมากๆเลยล่ะค่ะส่วนวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะก็จะมีข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะเอามาซาวน้ำหลายๆครั้งนะคะแล้วก็แช่น้ำไว้1 คืนแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำค่ะน้ำมะพร้าวค่ะหัวกะทิใบเตยเนื้อลำไยน้ำตาลทรายและเกลือค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูข้าวเหนียวเปียกลำไยกันเลยค่ะเราจะเริ่มจากการต้มข้าวก่อนนะคะเราจะใช้น้ำมะพร้าวนะคะในการต้มเพื่อที่ข้าวจะได้มีกลิ่นหอมค่ะใส่เกลือลงไปค่ะตามด้วยใบเตยนะคะแล้วก็ตั้งไฟเลยเดี๋ยวเราจะรอจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะแล้วก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะให้ข้าวเหนียวมันสุกนะคะเวลาสุกมันจะเป็นเม็ดใสๆนะคะจะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีค่ะเราจะไม่ต้มนานมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละจนเกินไปค่ะเราก็จะมาทำในส่วนของลำไยเชื่อมนะคะเริ่มจากทำน้ำเชื่อมก่อนค่ะใส่น้ำมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลนะคะแล้วก็ใบเตยค่ะก็เปิดไฟเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะก็ใส่ลำไยลงไปเชื่อมเลยค่ะไม่ต้องเชื่อมนานมากค่ะเอาแค่พอตัวลำไยเนี่ยมันหวานพอเลยตอนนี้นะคะตัวลำไยก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นพักเอาไว้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของกะทิที่ราดหน้ากันค่ะเรามาทำในส่วนกะทิราดหน้ากันนะคะใส่กะทิลงไปค่ะแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะก็เปิดไฟเลยอันนี้นะคะเราจะไม่เอาแบบเดือดปุดๆนะคะเอาแค่แบบว่าพอร้อนพอค่ะพอให้เกลือละลายนะคะแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่คนสมัยนี้ก็นิยมทานกันอยู่นะคะวิธีการทำง่ายมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะก็สามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ